นนี้บอกเลยนะว่าครั้งแรกของผมเหมือนกันไม่เคยทำแกงแบบนี้ครับจะลองนะชิมมาแล้วมันอร่อยมากเลย กินกับข้าวก็กลมกล่อมพอดีไม่เค็มไปชอบแล้วสวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับครัวง่ายๆนะทุกอย่างมินิมอลมากๆเลยนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเก็บของนะแล้วก็โซนนี้เป็นโซนคุกกิ้งนะครับแยกส่วนกันเพราะว่ามันมีอยู่แล้วก็ตรงนี้มันเป็นกั้นไว้เป็นเซกชันซึ่งใช้ได้แบบโอเคมากๆเวลาเราทำคุกกิ้งอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะไม่มีกลิ่นออกมารบกวนโซนที่เป็นโซนนั่งกินข้าวนะฮะแหมพูดไปสักไกลเลยจริงๆวันนี้อยากจะนำเสนอนี่ครับเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยฮะผักกวางตุ้งครับเวลาคนเห็นผักกวางตุ้งปุ๊บนึกภาพอันคุ้นชินตาก็จะเป็นผัดกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกระเทียมโรยหน้าหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเห็นชินตาแค่แบบนั้นโดยที่นึกไม่ออกเลยว่ากวางตุ้งทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะวันนี้มานำเสนอในรูปแบบของแกงไปดูกันเลยทีนี้เราก็จะมาเตรียมเนื้อไก่นะครับเป็นเนื้อไก่ส่วนอกนะครับบ้านหลังนี้กินแต่อกอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าส่วนกระดูกมันซื้อมาน้ำหนักเยอะแล้วแถมกินไม่ได้นะต้องทิ้งครับหั่นพอดีคำนะครับเป็นก้อนๆสักนิดนึงนะครับเทคนิคในการหั่นเนื้อไก่เนื้อหมูหรือเนื้อวัวถ้าจะให้อร่อยนะครับสังเกตดูว่าเนื้อไก่เนี่ยมันจะมีเป็นริ้วๆยาวๆแบบนี้เราจะไม่หั่นทางยาวนะครับเพราะมันจะทำให้เราเคี้ยวยากนะครับเราจะหั่นทางขวางเวลาหั่นทางขวางอันนี้เพื่อนบอกมานะครับเพื่อนชาวมุสลิมบอกมาพอหั่นทางขวางปุ๊บเนี่ยเวลาเรากัดเข้าไปปุ๊บเนื้อเขาจะแบบยุ่ยเลยฮะกินง่ายจำไว้ว่าแนวยาวเราไม่ตัดแนวขวางครับดูจากลายของเนื้อเป็นหลักเนาะส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ก็มีผักกวางตุ้งนะครับเนื้อไก่นะครับพริกแกงเผ็ดนะครับแล้วก็โขลกสามเกลือและเราก็นี่น้ำตาลนิดหน่อยโอเคไปลุยกันเลยเราจะเริ่มต้นจากการตั้งไฟก่อนนะครับไม่ต้องรอให้ร้อนจัดนะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับพอใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยแล้วเราก็จะเอาเนื้อพริกแกงใส่ลงไปเลยผัดนิดหน่อยนะครับเอาไก่ใส่ลงไปครับทีนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำเสร็จปุ๊บเราปรุงรสเลยครับใส่โขลกสามเกลือนะประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนะครับในโขลกสามเกลือจะมีความเค็มอยู่เล็กน้อยนะครับใส่น้ำปลานิดหน่อยเพื่อความหอมแบบกลิ่นแบบไทยๆเราตัดน้ำตาลให้กลมนะครับเป้าหมายไม่ใช่ให้หวานนะครับแต่ให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดนะเท่านี้ก็รอจนกว่าไก่จะสุกครับเรามาเช็คไก่ดูหน่อยนะครับไก่ก้อนเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเนี่ยข้างในยังไม่สุกนะเห็นไหมสาเหตุที่ต้องรอจนกว่าไก่จะสุกเลยก็เป็นเพราะว่าตัวผักกวางตุ้งเนี่ยครับตัวผักกวางตุ้งเนี่ยครับมันสุกง่ายมากดังนั้นเราก็ต้องรอให้เนื้อสัตว์สุกเสียก่อนสุกจริงๆนะครับเอาละไก่เราสุกแล้วเราก็จะเอาผักกวางตุ้งลงไปเลยครับเราจะรอจนกระทั่งตัวก้านเขาเนี่ยครับมีสีใสๆหน่อยนะก็จะจบเลย
ฮ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะอันนี้หมายความว่าตั้งแต่เตรียมของเลยนะครับแต่เวลาคุกกิ้งจริงๆแล้วเนี่ยครับใช้เวลาไม่เกิน15นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เพื่อความแบบเรียกอะไรเป็นการยืนยันขอยืนยันว่าจะกินเธอต่อไป ต้องให้2คนมาชิมมาแล้วมาชิมแล้วเตรียมช้อนมาด้วยนี่ช้อนอยู่นี่ฮึบเนี่ยช้อนอยู่นี่2คน ในช้อนใหญ่โอ้โหช้อนใหญ่เลย ใครล้าง เขายืนยันกิน ชิม ทีไร ชิม เร็วเลยเนาะ กินทีไร กินเลยไหม กินดี ชิมไม่ต้องเร่ง ๆ ร้อนครับ ทำดีๆ เดี๋ยวลิ้นพอง ทำทีไรก็อร่อยแต่คราวเนี้ยรู้สึกแปลกๆนะคะไม่เคยเห็นแกงนี้เลยอ่ะ อร่อยมากเลยอะครับ อร่อยแล้วเหรอ ใช่ ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาที่ฉันมองฉันจะต้องชิมก่อนดมก่อนกลินต้องแปลกๆนะเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ ไหนบอกทำแกงจืดทำไมมันเป็นแกงแซ่บมา คำว่าแกงของคนภาคกลางคือสีแดง โอ้โห ของภาคกลางเขาเรียกต้มจืดถ้ามันใสๆอะ แล้วนี่อะไรอ่ะ แกงไงแกงผักกังตึ้ง โอ้ยเพิ่งเคยกินมาแต่ว่าอร่อยนัว อะไรอย่าง ก็มันเธอไม่ต้องคิดอะไรดูหุ่นฉันก่อนเป็นการันตีว่าทำอาหารอร่อยจริงๆนะ เฮ้ยมันเอามาเข้ากับแกงได้ด้วยเหรอเครื่องปรุงของน้องพรเนี่ย ใช้กบ3 เกลืออย่างเดียวอร่อยใช่ไหม กินกับแกงกินกับผักแล้วอร่อยมากเลยอะ ไปตั้ง มัน โต๊ะ ต้มเลย ตั้งโต๊ะกินข้าวเย็นกันเถอะใช่ชิมเรียบร้อยการันตีโดยสีหน้าของทั้งสองคนนะครับ คือเรื่องของเรื่องคือถ้าไม่ให้มาชิมเนี่ยบางทีทุกท่านที่ดูอยู่อาจจะรู้สึกแบบสุริยะมึงพูดโอเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในบ้านเนี่ยเรามีกติกากันอยู่ว่าทุกอย่างจะต้องพูดด้วยความเป็นจริงนะไม่อร่อยต้องบอกเค็มไปต้องบอกหวานไปต้องบอกนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบอกพวกคุณไปแล้วมันกลายเป็นว่าผิดสูตรนะ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะผักกวางตุ้งมีประโยชน์มากๆเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลไว้ข้างใต้นะครับพร้อมกับลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าโขก3 เกลอเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยครับใช้แทนผงชูรสไปแล้วเพราะว่าเรากินผงชูรสไม่ได้สุกัญญากินผงชูรสไม่ได้แต่ในเนี้ยพอใส่ลงไปปุ๊บมันจะมีความเผ็ดร้อนนะครับมีกลิ่นกระเทียมนะและที่สำคัญมันมีรากผักชีถามว่ามันมีเป็นวิตามินที่มาจากสมุนไพรต่างๆไหมเช่นกระเทียมหรือว่ารากผักชีมันก็มีอยู่ในนี้แหละครับแล้วแถมรสชาติกลมกล่อมใช้อย่างเดียวทั้งต้มทั้งแกงใช้ได้หมดเหมือนกันพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่มันต้องอร่อยแน่นอนพระเจ้าอวยพรครับ